ที่เหงาที่ต้องการใครสักคนที่คอยอยู่ใกล้ๆ แลคตาซอยซอยโยรสชาติโดดๆประโยชน์ฟินๆแลคตาซอยซอยโยดูซีรีส์เอาขนมอะไรไหมทวิสโก้มาม่าโอเครสหมูแดงแบบแห้งอิงคอนเฟิร์ม ฉันเสนอตัวให้ขนาดนี้แล้วข้าปฏิเสธระวังจะเสียใจไปตลอดชีวิตล่ะ ละครเรื่องไหนวันเนี้ย สำหรับในเนื้อเรื่องของตัวละครคุณทีเนี่ยผมว่ามันมีกิมมิคแล้วก็เสน่ห์หลายอย่างมากนะผมว่าความสัมพันธ์ของระหว่างคุณทีกับพีชพอมันแบบว่ามาชอบกันได้มารักกันได้เนี่ยผมว่ามันมีเสน่ห์ค่อนข้างมากน่าเอาใจช่วยและเอาใจเชียร์เหมือนกัน ถ้าให้ผมเปรียบเปรยนะมันจะเป็นความสัมพันธ์เหมือน CEO กับคอนซัลแทนต์อะ เป็นหัวหน้ากับคนให้คำปรึกษา ใช่ครับ คือมันจะเป็นเหมือนกับว่าแบบคนหนึงเขาอยากทำอันเนี้ยยังไงเขาก็อยากทำอะ แล้วจะมีคนนึงมาขัด แล้วก็จะมีคนหนึงบอกว่าแป๊บนึงนะครับผมว่าคุณควร 1 2 3 4 หรือว่าผมว่าอันนี้อย่าเลยนะครับอันนี้คุณทำเลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้มากกว่า ครับ พี่บอลพีเอส เลยเซนเซอร์ตอนนั้นจำได้ว่าเราเพิ่งเล่น VR จบไป แล้วเหมือนกับว่าเขาก็มีมาถามนะว่าปีหน้าเนี่ยเราอยากจะเล่นแนวไหนเรื่องไหนพี่เอ็กก็มีโอกาสได้เรียกไปคุยแล้วเขามี2เรื่องมาเสนอเขาดีด้วยเขานี่ผมก่อนเขาไว้เชิงเขาแบบมาถามถ่ายแบบวิน ถ่ายรูปเป็นไหมปกติชอบถ่ายรูปไหมถ่ายรูปเป็นไหมแล้วผมก็บอกไปว่าแต่เขาถามหลายครั้งมากเลยผมจำได้เขาถามแบบชอบถ่ายรูปไหมถ่ายรูปเป็นไหมแล้วก็ถามปอนว่าแบบปอนที่เคยดูละครเก่าๆไหมเคยดูละครไหมชอบดูละครไหมจำได้ว่าครั้งแรกถามเราที่ VR Fan Con ใช่ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรใช่จนกระทั่งเขาเรียกเขาไปที่ออฟฟิศเขาแล้วก็ไปนั่งคุยกันพอผมรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นโทนนี้เราจะมีโอกาสได้เป็นคนนำเสนอเป็นคนเล่นเองผมก็เลยคุยกับภูวินแล้วผมโอเคแล้วภูวินโอเคไหมเรื่องมันน่าสนใจมากซึ่งก็แฟนๆก็ให้ความสนใจกันเยอะเหมือนกันในเทเลอร์เพราะตอนนั้นก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าแฟนๆจะมีความเห็นยังไงแต่ว่าพอทุกคนชอบก็ดีใจครับตัวละครของพีชกับทีเนี่ยคือเป็นตัวละครที่โตขึ้นด้วยบวกกับพวกเราที่ก็อายุเยอะขึ้นเหมือนกัน มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ปรับจูนกันได้ง่ายมากขึ้นครับผมเพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่พวกเราเล่นด้วยกันเป็นเรื่องที่4แล้วใช่มันก็ไม่ต้องมาปรับจูนอะไรกันมากอาจจะมีแค่เวิร์กช็อปเข้าตัวละครนิดหน่อยสำหรับผมทั้งง่ายขึ้นและยากขึ้นครับผมมันง่ายขึ้นเยอะคือเราเข้าขากันมากขึ้นแล้วก็เรื่องนี้ปอนแบบการแสดงก้าวกระโดดแบบก้าวกระโดดมากรู้สึกว่าแบบจริงการแสดงแบบก้าวกระโดดมากก็รู้สึกว่ามันทำให้แบบเวลารับส่งเวลาอยู่ในซีนเนี่ยมันโฟลว์แล้วก็หลายๆซีนที่มันยากๆมันกลายเป็นง่ายไปเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็แอบยากนิดนึงที่ว่าพอเราเจอตัวละครคุณทีที่มันเป็นตัวละครที่มันไดนามิกแบบไดนามิกมากๆพูดจาคือยากมากเลยการที่จะต้องพูดแบบนั้นแล้วก็ต้องรู้สึกจริงๆใช่แบบคำพูดที่ใช้อย่างเงี้ยยังแบบลุกโชนสาแก่ใจมันไม่ใช่คำพูดที่คนทั่วไปมันจะพูดมันต้องนึกแล้วพูดซึ่งตรงนั้นมันยากมากแล้วก็รู้สึกว่าพอเข้าซีนด้วยกันการที่ต่อเป็น conversation บางครั้งมันก็จะยากขึ้นด้วยครับแล้วแฟนไม่มีเหรอแต่ไม่มีแต่คนคุยมีแต่คนคุยคนไม่คุยเจ็บเรื่องนี้จะเป็นเรื่องอีกมิติหนึ่งที่คนยังไม่เคยเห็นเกี่ยวกับเรื่องของพี่ปอนภูวินนะคะหนูรู้สึกว่าเขาเป็นพาร์ทเนอร์ที่ช่วยเหลือกันตลอดเวลาไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแบบไปซื้อของกับพี่ปอนที่แบบเดี๋ยวซื้อไปฝากภูวินเดี๋ยวสั่งไปเผื่อภูวินแบบเขาเหมือนซัพพอร์ตกันตลอดอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วก็แบบน่ารักจังมันเป็นความธรรมชาติที่หาได้ยากหมายถึงโมเมนต์หาได้ยากผมเห็นโมเมนต์บางทีแบบมันทำอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ่ายดีกว่ากำลังจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไม่ทันละอะไรอย่างเงี้ยเลยหรือบอกว่าเพิ่งมายืนด้วยกันหน่อยพี่ถ่ายรูปคู่ใช่ไหมพี่มาถ่ายเดี๋ยวผมไปแต่ไม่จะยืนอยู่ตรงนั้นห่างกันอะไรเงี้ยคือมันเป็นความแบบโมเมนต์หาได้ด้วยตัวเราไม่ใช่ตัวเขา หน้ากล้องเป็นยังไงหลังกล้องนี่บั่นกว่านั้นฮะเรียกว่าเพอร์เฟกต์เลยที่สุดมหาตึกGMMTVเป็นคู่ที่เรียกว่าตัวท็อปย่านตึกอโศกแล้วก็แค่เดินเข้าคู่กันก็เป็นคู่ที่เป็นโอ้โหพระเอกกับนายเอกที่สุดยอดแฟนคลับน่าจะชื่นชอบกรี๊ดพวกผมเองกรี๊ดกันเลยคือเคมีเขา2คนนี้ดีนะหนูรู้สึกว่าพอเข้าด้วยกันนะแล้วแบบได้เห็นบรรยากาศมันก็แอบฮอปทุกคนต้องรอดูค่ะมีอะไรอีกที่เงินคุณดีซื้อไม่ได้หรอคงจะเป็น
ครอบครัวแล้วก็ความรักอะครับ ผมเราเป็นโมกครับผมเป็นมือขวาของคุณทีครับก็จริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ครับเป็นการเป็นงานก็สุขุมแล้วก็เป็นคนนิ่งๆครับไม่ค่อยพูด ส่วนใหญ่เราจะขานตอบรับนายเรามากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆจะเป็นคนที่ค่อนข้างคีปลุคพอสมควรครับเส้นเรื่องของตัวละครโมก็เป็นเด็กกำพร้าที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของอาร์เซนีแล้วก็โตมาพร้อมกับคุณทีนี่แหละจริงๆนายท่านเนี่ยก็คือคุณพ่อของคุณทีเนี่ยเขาก็เลี้ยงเรามาเพื่อให้เราปกป้องคุณทีเนาะด้วยความที่ว่าคุณทีเป็นมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะมีความอันตรายมีแบบคนต้องที่จะทำร้ายอยู่รอบตัวอะไรเงี้ยในมุมมองของเด็กมองกันเองเราก็จะมองว่าเราเป็นเพื่อนกันเป็นเหมือนแบบคนที่โตมาด้วยกันอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนโตมาภาระหน้าที่มันเข้ามารู้ว่าตำแหน่งคืออะไรภาระหน้าที่ของคุณทีคืออะไรเป็นใครในโพสิชันนั้นอะไรเงี้ยทำให้เราก็คือลดความเป็นเพื่อนลงแล้วก็เป็นเจ้านายลูกน้องกันแทนอะไรเงี้ยเราต้องปกป้องเขาแล้วก็เหมือนตายแทนได้แล้วก็ทำหน้าที่แทนเหมือนแบบเป็นมือขวาเป็นเลขาทุกอย่างอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วมันในความสัมพันธ์ของคุณทีกับโมกมันไม่ได้มีแค่เจ้านายกับลูกน้องเดี๋ยวมันจะมีอะไรมากกว่านั้นที่แบบเป็นความสัมพันธ์แบบมิตรภาพของสองคนนี้อยู่ครับโมกเนี่ยเป็นตัวละครที่จะอยู่เยอะแต่ว่าจะไม่พูดเยอะมากเพราะว่าด้วยความที่เป็นบริการดคุณทีเนาะแต่ว่ารับรีแอคเก็บทุกลูกเก็บทุกเม็ดจริงๆในการแบบรีแอคในแต่ละอย่างที่คุณทีทำหรือว่าแต่ละประโยคที่เอสพูดออกมานะคมกริบบอกเลยว่าคนนี้ขโมยซีนแน่นอนเขาจะแบบว่าแสดงสีหน้าตามคำพูดถ้าเขารู้สึกว่าแบบคุณทีเริ่มแปลกๆเริ่มเบียวแต่เขาจะแสดงออกไม่ได้ไงไม่ได้เยอะเขาจะแบบอุ๊ยมองไม่ได้เยอะเขาก็จะแบบมีกระตุกนิดหน่อย ตามสไตล์บริการดขรึมๆใช่ตลกดีค่ะมันคงจะดีถ้าคนทีได้มีคนพีทให้เขาได้แวะมามีความสุขบ้างมันก็จะดีมากๆเลยครับผมอยากเล่นเรื่องนี้มากเพราะว่าผมอยากร่วมงานกับปอนภูวินแล้วก็รู้สึกว่าพออ่านบทแล้วบทมันสนุกมากมันตลกมันแบบมันกลมกล่อมเลยครับแต่ว่าตอนแรกก็แอบกังวลว่าแบบเราจะทำยังไงให้คาแรคเตอร์นี้มันแตกต่างจากคาแรคเตอร์ที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ยแต่พอเล่นไปเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเราที่แตกต่างแต่แบบคือจักรวาลของคุณทีมันค่อนข้างแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยทำมาพอสมควรอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าคนดูน่าจะรับรู้ได้ถึงกลิ่นอายที่มันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงอะไรเงี้ยครับจริงๆผมก็เคยรับบทบอดี้การ์ดมาแล้วก็ห่างหายไปนานพอสมควรก็ต้องแบบเวิร์กช็อปหรือฟื้นความกำยำความนิ่งความคมของบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยครับเป็นพาร์ทเนี้ยของเรากลับมาอะไรเงี้ยครับดีใจมากๆเป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นกับเอสเพื่อนเก่งนะผมว่าเอสถ่ายทอดเป็นตัวละครโมกได้ดีมากๆเหมือนกันมันจะมีจังหวะเดี๋ยวทุกคนจะได้รอดูกันในซีรีส์ที่แบบคุณทีพูดแบบนี้คุณทีพูดกับพีทแล้วเดี๋ยวแบบโมกจะมีเรียกยังไงผมรู้สึกว่าเป็นตัวแทนสาววายจะเป็นเหมือนคนที่แบบเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็แบบคุณทีคุณทีคือเราไดอะล็อกเราไม่เยอะไม่ค่อยได้พูดแต่ว่าเราต้องสื่อสารออกมาผ่านทางแบบร่างกายหรือว่าท่าทางอะไรเงี้ยครับจริงๆคนทีเขาชอบท่องบทละครที่เขาดูมาในวัยเด็กอะไรเงี้ยเขาจะติดพูดแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าอันนั้นมันคือสิ่งที่คนปกติเขาไม่ทำกันทุกครั้งที่เขาพูดกับเอาบทละครมาพูดกับคนอื่นเนี่ยเราก็จะแบบคือออกสีหน้าเยอะไม่ได้แต่ถามว่าในหัวคืออะไรอย่างงี้ฝีมือการถ่ายรูปของเธอดูดีมากเขาร่ำลือกันขอบคุณครับธีรกิจเคียนลีแค่เดินเฉียดยังเสียวสันหลังว่าห่างได้ห่างเลยนะพี่พีทหนูรับบทเป็นพลับค่ะเป็นน้องสาวของพี่พีทค่ะคาแรคเตอร์ของพลับก็จะเป็นผู้หญิงที่สดใสร่าเริงแล้วก็แบบว่าค่อนข้างที่จะ extrovert มีแก๊งเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นพนักงานบริษัทของคุณทีที่เป็นแผนกกราฟิกดีไซเนอร์ใช่เป็นผู้หญิงที่สดใสคนหนึ่งคิดอะไรก็พูดออกมาเลยตรงๆแบบว่าอุ๊ยเหนื่อยก็พูดออกมาเลยตรงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะพึ่งพาพี่ชายนิดนึงแบบพี่พีทช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราเป็นน้องสาวของพี่พีทแล้วเราก็ดันไปทำงานในบริษัทของคุณทีด้วยที่คู่กับพี่เราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบเชื่อมโยงทางความสัมพันธ์แล้วก็ที่ทำงานด้วยครับก็จะเป็นคนที่สดใสร่าเริงยิ้มตลอดเวลาเป็นน้องสาวที่น่ารักซึ่ง
รู้สึกว่ามีทั้งความเหมือนและความคล้ายกับบอนนี่เหมือนกันผมรู้สึกว่าบอนนี่เป็นคนที่มีความสดใสและความน่ารักแล้วก็มีความนิ่งในตัวแล้วก็มีความโตเหมือนกันซึ่งอาจจะแตกต่างกับตัวพลับหน่อยที่เป็นคนแบบขี้อ้อนเป็นคนแบบนิสัยเด็กๆนิดนึงแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอบอนนี่มารับบทพลับเนี่ยมันกลมกล่อมมากแล้วก็มันออกมาดีมากครับตอนแรกก็ยากอยู่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าไอพี่น้องคู่นี้เนี่ยความสัมพันธ์มันเป็นยังไงแต่พอได้ลองเวิร์กช็อปดูแล้วพอได้ลองเวิร์กแบ็กกราวด์คาแรคเตอร์ด้วยกันแล้วความสัมพันธ์มันค่อนข้างลึกซึ้งเลยแล้วก็มันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะดังนั้นมันเป็นพี่น้องที่มันสนิทกันมากแล้วมันเทคแคร์กันและกันมากๆเลย everyone big surprise ความยากเหรอพุ่งตรงนะจากที่เจอมาก่อนคือการกั้นขำสมมุติว่าเราเจอคุณทีอ่ะเราต้องกลัวคุณทีมากๆแบบว่าเราต้องแบบกลัวแต่ว่าเพื่อนสนิทของเราก็คือเราจะมีเพื่อนสนิทชื่อว่าโน้ตก็คือพี่เจเจแล้วก็เป็นพี่นุชค่ะก็คือแม่กอจิใช่คือสองคนนี้ค่อนข้างที่จะทำให้หนูที่เป็นคนเส้นตื้นต้องกลั้นนิดนึงเพราะว่าเขาค่อนข้างจะโบบะแล้วความยากของหนูคือหนูอะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่แบบซีเรียสเวลาเจอคุณทีด้วยอีกคนนึง ที่หนูต้องแบบรู้สึกว่าต้องกั้นขับทุกซีนเวลาเข้าซีนกับ3คนนี้หนูต้องแบบเกรงจนมือเปียกอะค่ะนี่คือความยากอย่างหนึ่งค่ะก็อย่าไปฉันได้ มือเปียกอะ จริงเหรอ อันนี้คืออันขำปะ เมื่อกี้อันขำนะ ขำอยู่อะแบบคือแบบ ผมว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ว่าน่ารักมากๆแล้วก็มีเสน่ห์ค่อนข้างมากจะมีความแบบติดขี้เล่นติดความเบียวนิดนึงซึ่งพอแบบได้ลองคุยกับน้องบันนี่แล้วก็ได้ลองเข้ากับบันนี่ผมรู้สึกว่าน้องจะมีความแบบอินเนอร์ความเบียวหรือความตลกอยู่ในตัวเองอยู่ลึกๆเหมือนกันนะครับน้องก็จะชอบบอกว่าอยากเล่นเป็นน้องคุณทีอยากรับบทเป็นคุณทีเวอร์ชันผู้หญิงบ้างอะไรอย่างนี้เพราะว่าน้องก็จะเป็นคนที่แบบชอบดูการ์ตูนเหมือนผมเวลาโกรธกัน คนขี้เหงา